นิยายเสียงวายเรื่องสาบานรักแด่เจ้าแมวโฉดเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามและสนับสนุนได้ทุกช่องทางค่ะนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบตัวละครมีอาการหึงหวงอย่างรุนแรงและปรารถนาที่จะครอบครองอีกฝ่ายและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทางแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังบทที่ 30 บางสิ่งก็อยู่นอกเหนือจากการควบคุมดวงตาหงรุ่ยเฟิ่งเหยียนหางตาตกทอดมองสภาพภายในห้องที่นอนเล็กๆด้วยแววตานิ่งสงบไร้แววคลื่นอารมณ์ใดๆใบหน้าคมคายหล่อเหลาที่มักแฝงความนุ่มนวลราวกับแสงของดวงตะวันอบอุ้มพลันแปรเปลี่ยนชวนให้รู้สึกถึงความหนาวเย็นเยือกที่มองไม่เห็นริมฝีปากเรียวหยักยกยิ้มบางขึ้นมองเรือนร่างของบุรุษทั้งสองที่ไร้อาภรณ์ปกปิดบนเตียงต่างนอนอเนจอนาถไม่น่าชมเหวินกงกงออกอาการเลิกหลักเหงื่อการผุดพรายขนลุกไปทั้งตัวหลังคอเย็นวาบมิอยากให้องค์รัชทายาททรงทอดพระเนตรภาพตรงหน้านานๆองค์รัชทายาทเหวินกงกงเอ่ยเสียงเบาหวิวอย่างกระอักกระอ่วนใจนักลีเหรินเจินทำเป็นไม่ได้ยินยังคงยืนมองมู่เหวินฉินกอดรัดตู้จื่อเวยที่นอนหมดสติตรงระหว่างขาเจิงนองไปด้วยน้ำรักของชายในตาคมเหี่ยวสภาพใกล้ปางตายเสียเต็มประดาสั่งคนให้จับแยกทั้งสองออกแล้วให้หมอฝึกหัดผู้อื่นมาดูแลตู้จื่อเวยพะยะค่ะแล้วหัวหน้าองครักษ์มูกส่งกลับจวนแม่ทัพมูกสุรเสียงราบเรียบเย็นชามือเรียวสะบัดแขนเสื้อกว้างกระพือวาดขึ้นก่อนจะเดินออกมาจากห้องผู้คนที่ติดตามถอยไปยืนรออยู่ห่างๆพลางก้มหน้าลงด้วยอาการเคร่งเครียดหากเป็นคนขององค์รัชทายาทย่อมรู้ดีว่าทรงให้ความสำคัญกับหมอฝึกหัดตู้จื่อเวยมากแค่ไหนการที่หัวหน้าองครักษ์มูกกระทำการเช่นนี้ย่อมสร้างความมิพอใจเป็นแน่เดิมคนทั้งสองก็มิถูกกันอยู่แล้วเกิดเหตุอันน่าหวาดหวั่นเช่นนี้คนทั้งสองอาจจะมองหน้ากันมิติดและอาจจะเกิดการแตกคอมิร่วมงานใหญ่ดีไม่ดีอาจจะเป็นอุปสรรคต่อองค์รัชทายาทบรรดาทหารองครักษ์และขันทีต่างเข้าไปจับคนทั้งสองแยกออกมาอย่างเป็นการเป็นงานมิอยู่รอให้องค์รัชทายาทหยิบกระบี่ขึ้นมาฟาดฟันอย่างแน่นอนแม้หลี่เหรินเจินจะมิพอใจแต่เกิดเรื่องคราวนี้ตนย่อมมีส่วนหากมู่เหวินฉินมิถูกวางยาตู้จื่อเวยคงมิต้องมาเจอแบบนี้นับวันยิ่งมีเรื่องราวที่ยากจะคาดเดามิรู้ว่ามีสิ่งใดผิดพลาดอาจเพราะเริ่มตั้งแต่เซียววีหลงเป็นพระชายาเอกของน้องก้าวย่อมเป็นไปได้กระทั่งหลี่หานโจวนำเรื่องราวความจริงว่าเซียววีหลงมิได้เป็นเจ้าของภาพวาดที่ตนเห็นในห้องหนังสือทำให้ตนเกิดความเคลือบแคลงสงสัยจนส่งคนไปสืบข่าวทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะบุรุษหนุ่มผู้มีในตาดอกท้องามคู่นั้นหากเซียววีหลงไม่ไปหาหลี่หานโจวสิ่งนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ลีเหรินเจินรู้สึกมิอาจคาดเดาเรื่องราวรอบกายของตนได้ออกอีกรู้สึกมิอาจควบคุมเหตุการณ์ใดๆได้โดยเฉพาะกับชางเย่ยวฉินนึกถึงช่วงเช้าที่ถูกชางเย่ยวฉินหันมากัดแขนตนพานให้รู้สึกแปลกใหม่ใบหน้าคมคายงามล้ำที่อิดโรยอ่อนแรงสีหน้าขึงขังแม้ริมฝีปากที่บวมเจิดจากการถูกบทจูบหนักเอ่ยขึ้นอย่างมิยินยอมดวงตาใบหลิวที่โชยแสงที่หนักแน่นจ้องมองตนจนต้องหยุดครั้งแรกที่ตนถูกหักห้ามแตกต่างจากสิ่งที่เคยได้รับจากเซียววีหลงที่เมินเฉยเย็นชาความรู้สึกที่มีอาจใช้อำนาจฉุดรั้งคนทำให้หลี่เหรินเจินดูโง่เขลาในทันตาแต่กระนั้นบุรุษหนุ่มที่งดงามดุจเทพเซียนเพียงยิ้มอ่อนสีหน้าเจ็บปวดทำให้คนมองใจอ่อนยวบและรู้สึกผิดได้องค์รัชทายาทโปรดหยุดยั้งการกระทำด้วยพะยะค่ะกระหม่อมเจ็บน้ำเสียงแหบแห้งร่างกายสั่นเทิมยากจะขยับตัวไหวหลี่เหรินเจินคล้ายได้สติจึงให้คนไปตามตู้จื่อเวยมารักษาดูแลอาการของบุรุษหนุ่มแต่กระนั้นขันทีข้างกายได้เข้ามารายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นสาเหตุที่มีอาจตามตัวตู้จื่อเวยมาได้หัวคิ้วเรียวสั่นระริกยักจะทนเมื่อได้ยินจึงสั่งให้พาหมอหลวงคนอื่นที่ไว้ใจได้มาดูแลชางเย่ยวฉินแทนส่วนพระองค์สวมชุดคลุมยาวเดินออกไปยังบริเวณห้องปรุงยาซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุจนมาเห็นคนทั้งสองบนเตียงต่างทางด้านชางเย่ยวฉินนั้นก็กระอักกระอ่วนมิแตกต่างนักบุรุษหนุ่มรู้สึกเจ็บชาช่วงล่างจนมิอาจบรรยายความรู้สึกเช่นนี้ออกมาได้อย่างถ่องแท้เจ็บที่แฝงความรู้สึกสั่นไหวเจ็บที่สร้างคลื่นริ้วอารมณ์ยากจะควบคุม
ชางเย่ยวฉินนั่งบนฟูกนมหลายชั้นหลังจากขึ้นจากน้ำชำระล้างร่างกายโดยมีขันทีน้อยช่วยกันทำความสะอาดถึงอยากจะจัดการด้วยตนเองแต่ทว่าเขาไม่รู้ว่าควรจะจัดการอย่างไรจึงต้องยอมแพ้และยินยอมให้ขันทีน้อยเข้ามาจัดการแทนยาดื่มขอรับคุณชายขันทีน้อยยกชามยาอุ่นสีแปลกยื่นมาให้คืออะไรยาบำรุงร่างกายขอรับท่านอาจจะปวดตามร่างกายสิ่งนี้ช่วยบรรเทาแล้วยังมียาทาลดบวมบริเวณตรงนั้นอีกตลับหากคุณชายมีว่าอันใดข้าน้อยจะช่วยทาให้ขอรับชางเย่ยวฉินยิ้มมีออกริมฝีปากสันรักริกท่าทางอ้ำอึ้งอยู่ชั่วขณะใบหน้าขาวจึงค่อยๆแดงระเรื่อขึ้นข้าจัดการเองเจ้าอธิบายมาว่าต้องทาเช่นไรมือเพรียวสวยรับยาขึ้นมาจิบอดทนดื่มยาขมลงไปในใจจึงใคร่ครวญเพราะยามนี้ตนมีสติครบถ้วนแล้วจึงพอจะใช้ความคิดของตนจัดการทุกอย่างตรงหน้าขันทีน้อยรับถ้วยยามาก่อนจะยกถ้วยลูกกวาดขึ้นมาให้องค์รัชทายาททรงตรัสว่าหากคุณชายขมยาให้อมลูกกวาดขอรับชางเย่ยวฉินชะงักก่อนพยักหน้ารับหยิบลูกกวาดขึ้นมาอมรสชาติหอมหวานน้ำพึ่งอ่อนๆชวนให้ไม่รู้สึกขมหลังทานยาจากนั้นขันทีน้อยจึงค่อยๆอธิบายการทานยาตรงช่องทางด้านหลังด้วยความนอบน้อมพวกเขาย่อมรับรู้สถานะของชางเย่ยวฉินยามนี้มิใช่ฐานะของบุตรชายของขุนนางแต่เป็นคนขององค์รัชทายาทเมื่ออยู่ลำพังชางเย่ยวฉินจึงกล้าที่จะลองทานยาตามที่ขันทีน้อยแนะนำแม้ในคำอธิบายจะชวนให้รู้สึกกระดากอายไม่น้อยต้องสอดยาทาเบาๆเข้าไปด้านในอาจจะเจ็บแสบและคันเสียบ้างห้ามเกาอย่างเด็ดขาดกลิ่นสมุนไพรหอมสะอาดของยาในตลับไม้ชางเย่ยวฉินมิเคยพบเจอยาชนิดนี้เห็นว่าเป็นยาที่องค์รัชทายาททรงต้องการและให้คนคิดค้นมาสรรพคุณจึงดีกว่ายาทั่วไปอย่างมากไม่เหมือนยาสมานแผลที่กลิ่นฉุนแปลกๆแต่เป็นยาทาเฉพาะจุดรักษาอาการบวม 3-4 วันก็หายแล้วบุรุษหนุ่มจึงอดคิดไม่ได้ว่าตนจะต้องแอบใส่ยาตลอดจนกว่าจะหายคงสวมอาภรณ์สีขาวมิได้สักพักระหว่างทานยาด้วยตนเองไม่ถนัดเท่าไหร่จึงกระแรงมากไม่ได้ชางเย่ยวฉินจึงรู้สึกทรมานเมื่อทานยาบริเวณที่บวมแดงจนคิดว่าทั่วถึงทุกขั้นตอนใบหูขาวที่แดงเพราะความไอฉายชัดจนสังเกตเห็นได้ง่ายเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจึงเก็บยาสวมอาภรณ์ที่ขันทีน้อยนำมาให้ค่อยๆสวมโดยไม่ได้เรียกขันทีน้อยให้เข้ามาช่วยเขาก้าวเท้าเดินอย่างยากลำบากก่อนจะค่อยๆนั่งลงบนผ้านวมที่จัดเตรียมไว้ให้ตนนั่งจึงเรียกให้ขันทีน้อยเข้ามาเช้านี้ตนถูกสั่งให้รับสำรับทานของอ่อนๆก่อนค่อยเดินทางกลับจวนตระกูลชางได้ชางเย่ยวฉินตอนนี้ได้แต่เก็บงำความคิดไว้ภายในเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหนือจินตนาการของตนเองมากกว่าที่คิดเขาไม่รู้ว่าองค์รัชทายาทกระทำกับเขาเช่นนั้นเพราะความต้องการหรือเพราะอะไรแต่ชางเย่ยวฉินเชื่อว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับองค์รัชทายาทไม่งั้นพระองค์คงไม่หันมาสนใจเขาง่ายดายเพียงนี้เป็นเซียววิหลงหรือไม่ตนและน้องหลงพยายามหาทางจัดการเข้าหาองค์รัชทายาทอย่างเคร่งเครียดยังไม่น่าเห็นความหวังแม้แต่นิดเดียวเป็นผู้อื่นอย่างแน่นอนแต่คนที่รู้มีเพียงไม่กี่คนเซียววิหลงตนและจิวอ๋องหรือคนผู้นั้นจะกระทำไม่ชางเย่ยวฉินอาจจะคิดไปเองมากกว่าต้องไปถามเซียววิหลงตรงๆเรื่องเช่นนี้ช่างซับซ้อนเกินไปผู้ที่อยู่ในเงามืดอาจจะเป็นผู้อื่นก็เป็นไปได้ระหว่างที่ชางเย่ยวฉินรับประทานอาหารอ่อนๆยามเช้าเขาไม่ได้เจอองค์รัชทายาทอีกเลยแม้กระทั่งถูกประคองขึ้นรถม้าจะกลับจวนก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของพระองค์อาจเพราะคำพูดของเขาตอนนั้นที่อยากหยุดการกระทำขององค์รัชทายาทชางเย่ยวฉินถูกกระทำจนร่างกายทนไม่ไหวเขาอยากจะหยุดจึงได้ร้องขอเห็นแววตาดำมืดของคนตรงหน้าราวกับสัตว์ร้ายหิวกระหายทำให้อดรู้สึกหวาดกลัวมิได้สติขององค์รัชทายาทไม่อยู่กับเนื้อกับตัวลุ่มหลงมัวเมาไปกับเพลิงราคะหากยังฝืนสอดใส่เข้ามาในร่างกายเขาอีกรอบคงไม่ไหวเป็นแน่จึงได้เลือกที่จะกัดเข้าไปที่แขนแกร่งอย่างแรงการกระทำเล็กๆนี้ได้ผลทำให้องค์รัชทายาทหยุดการกระทำป่าเถื่อนจากการร่วมรักช่วงเช้าได้แววตาเรียวหงสวยที่แสดงออกถึงความรู้สึกผิดทอดมองมายังเรือนกายที่เต็มไปด้วยร่องรอยการร่วมรักกลายเป็นตนที่ต้องปลอบองค์รัชทายาทจนอีกฝ่ายให้คนไปตามหมอมาตรวจดูอาการตนมันจะจบอย่างนี้จริงๆหรือแม้ชางเย่ยวฉินอยากจะสนทนาอย่างจริงจังกับองค์รัชทายาทมากเพียงใดแต่ยามนี้พระองค์ทรงไม่ได้มาอยู่ตรงหน้าของเขาทำให้เขาต้องหันมาเอ่ยกับขันทีน้อยฝากข้อความสำคัญไม่กี่คำเท่านั้นยามเมื่อได้ผ่านพบย่อมต้องได้พบเจอกันอีกชางเย่ยวฉินเอ่ยจบจากนั้นจึงขึ้นรถม้ากลับไปยังจวนตระกูลชางตามมาด้วยอาการของพิษไข้เซียววิหลงที่คิดจะไปหาจึงไม่สามารถไปเยี่ยมเยือนได้เลยจนกว่าชางเย่ยวฉินจะหายดีเวลาล่วงเลยผ่านไป3 วันคล้ายกับเรื่องราวก่อนหน้านี้มิได้เกิดขึ้น
มู่เหวินฉินยังคงกลับมาทำหน้าที่หัวหน้าองครักษ์ประจำตัวขององค์รัชทายาทตามเดิมใบหน้าคมสันได้รูปหล่อเหลาผิวกรำแดดอ่อนๆดวงตาดุจเหยี่ยวนักล่ามักจะสอดส่องมองหาใครบางคนยามเมื่อมีโอกาสทำให้หลี่เหรินเจินที่มาเดินเล่นภายในอุทยานหลวงต้องลอบมองเล็กน้อยหาผู้ใดหรือหัวหน้าองครักษ์มู่น้ำเสียงอ่อนนุ่มกล่าวเย้าเบาๆทำให้มู่เหวินฉินตัวแข็งทื่อก่อนจะโค้งกายลงเล็กน้อยมิได้มองบุรุษหนุ่มโดยตรงองค์รัชทายาทกระหม่อมมองหาคนของกระหม่อมพะยะค่ะคนของเจ้าหืมผู้ใดกันตู้จื่อเว่ยพะยะค่ะหลี่เหรินเจินหยุดเดินก่อนจะเงยพระพักขึ้นสายตามองกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่เบื้องหน้าที่แผ่กิ่งก้านเป็นร่มไม้ใหญ่ที่บดบังแสงจากดวงอาทิตย์ดวงตาหงรุ่ยเฟิ่งเหยียนแวบหนึ่งฉายแววประหลาดใจแต่ท่าทางภายนอกยังคงเฉยเมินพร้อมเอ่ยเสียงราบเรียบนุ่มลึกอันเป็นเอกลักษณ์หืมทำไมถึงกลายเป็นตู้จื่อเว่ยกระหม่อมได้ข่าวแล้วย่อมต้องเป็นคนของกระหม่อมนี่ถือเป็นเรื่องที่หลี่เหรินเจินมิอาจคาดเดาได้จริงๆแม้ว่าตนจะคิดไปก่อนหน้านั้นว่าคนทั้งคู่จะต้องทะเลาะและลอบสังหารกันมากกว่าแล้วเจ้ามิเกลียดตู้จื่อเว่ยแล้วหรือไม่แล้วพะยะค่ะหลังจากคืนนั้นกระหม่อมก็เฝ้าฝันถึงเรือนร่างของตู้จื่อเว่ยอยากจะกัดเขาให้จมเขี้ยวแล้วสมสู่กับเขาทั้งวันหลี่เหรินเจินคิ้วกระตุกหันมามองสหายร่วมเรียนวัยเด็กที่ยืนทำสีหน้าจริงจังมองมาทางตนหลี่เหรินเจินถึงกับเจอปัญหาใหญ่เข้าจริงๆหลังจากส่งตัวตู้จื่อเว่ยไปรักษาอาการฝ่ายนั้นเมื่อหายดีแล้วก็เอาแต่หลบหน้าไม่ออกมาเจอหากไม่มีรับสั่งก็เอาแต่ขังตนเองอยู่ในห้องกลายเป็นเรื่องที่เหนือความคาดเดาของตนไปเสียแล้วมาทางด้านมู่เหวินฉินบุรุษหนุ่มเมื่อฟื้นตัวและพักผ่อนหายแล้วไม่มีถามไถ่ถึงชางเย่ยวฉินเลยแม้แต่น้อยแต่กลายเป็นตู้จื่อเว่ยแทนแม้หลี่เหรินเจินจะรู้สึกว่าตนช่วงชิงคนแต่ยามนี้กลายเป็นว่าคนที่ตนช่วงชิงมาถูกมองข้ามมิกล่าวถึงเรื่องนั้นย่อมเป็นเรื่องดีที่หลี่เหรินเจินต้องการอยู่แล้วองค์รัชทายาทหนุ่มกล่าวกับมู่เหวินฉินด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายเพราะตามหาองครักษ์มู่ไม่พบจึงพาคุณชายชางที่กำเริบด้วยฤทธิ์ยากลับมาจึงช่วยแก้ฤทธิ์ยาให้ยามนี้ชางเย่ยวฉินจึงกลายเป็นคนขององค์รัชทายาทแล้วแม้มู่เหวินฉินที่ได้ยินคราวแรกจะชะงักแต่เมื่อคำว่าได้กลายเป็นคนขององค์รัชทายาทแล้วตนก็มีอาจหาโอกาสไปแต่ต้องชางเย่ยวฉินได้อีกปล่อยลูกกวางไปให้ราชสีห์ร้ายกินย่อมตกเป็นของราชสีห์ในเมื่อเขากลายเป็นคนขององค์รัชทายาทแล้วกระหม่อมย่อมไม่คิดแต่ต้องเขาในทางนั้นพะยะค่ะในเมื่อเรื่องกลายเป็นเช่นนี้ไปแล้วหลี่เหรินเจินจึงได้ปล่อยเรื่องราวยุ่งเหยิงเช่นนี้ไปให้เป็นเรื่องของคนสองคนคงเหลือเรื่องที่ต้องจัดการตู้จื่อเว่ยฝ่ายนั้นถึงกับเอาแต่หลบหน้าและหลบหนีมู่เหวินฉินในเมื่อยังเป็นเช่นนี้คงทำให้งานใหญ่ลำบากมากแน่ๆกับตู้จื่อเว่ยเจ้าห้ามรุนแรงกับเขาอย่างเด็ดขาดพะยะค่ะกระหม่อมจะระวังมิทำให้เขาบาดเจ็บมากนักให้กระหม่อมพูดคุยและจัดการกับเขาเองตามใจเจ้าหลี่เหรินเจินมิคิดอยากจะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับผู้อื่นมากนักทำให้ยามนี้ทรงอดนึกถึงชางเย่ยวฉินขึ้นมามิได้หลังจากอีกฝ่ายออกจากราชวังตนได้ส่งคนให้ไปเฝ้าติดตามดูการเคลื่อนไหวแม้จะได้ยินว่าเจ็บป่วยก็มิอาจไปเยี่ยมเยือนได้แต่เฝ้ารอให้หายป่วยเสียก่อนยามนี้เขานึกเพียงหาโอกาสพบเจอกับชางเย่ยวฉินณจวนตระกูลชางของอัครเสนาบดีฝั่งซ้ายภายใต้ศาลากลางสบัวที่ตกแต่งขึ้นมาอย่างเรียบง่ายกลิ่นหอมของน้ำชาอ่อนๆล่องลอยเมื่อต้องกับสายลมไออุ่นร้อนจึงพลิ้วไหวหายไปตามแรงลมอ่อนๆเรือนร่างของบุรุษหนุ่มดวงตาใบหลิวพลิ้วไหวใต้ตามีเม็ดไฟประดับทำให้ดวงตาคู่นั้นมีเสน่ห์อันชวนมองบุรุษหนุ่มในอาภรณ์สีฟ้าครามอ่อนๆอาการดีขึ้นจากพิษไข้ไม่นานมานี้และตนกำลังนั่งอยู่บนฟูกนั่งฝั่งตรงข้ามกับบุรุษหนุ่มรูปโฉมหล่อเหลาคมคายดวงตาดอกท้อยิ้มพราวคู่งามอย่างเซียววิหลงพี่ชินอาการท่านเป็นอย่างไรบ้างเซียววิหลงเอ่ยถามขึ้นหลังจากที่พวกเขาเข้ามานั่งภายใต้ศาลาริมสบัวสถานที่แห่งนี้ร่มรื่นไม่ต่างจากจวนอ๋องให้ความเป็นส่วนตัวและเหมาะเป็นสถานที่ให้มานั่งอ่านตำรานักอาการดีขึ้นมากแล้วสองมือค่อยๆรินน้ำชาหอมที่เพิ่งชงเสร็จตรงหน้าชางเย่ยวฉินนึกถึงสาเหตุที่ทำให้ตนล้มหมอนนอนเสื่อดวงหน้าเขินอายเพียงเล็กน้อยอาการที่แสดงออกมาอย่างซื่อตรงนั้นทำให้เซียววิหลงผู้มากด้วยประสบการณ์ถึงกับตกตะลึงก่อนมองร่างกายของชางเย่ยวฉินเขาไม่ใช่คนลามกใช่ยอมรับก็ได้ว่าเป็นบุรุษหนุ่มที่แสนน่าชังที่คิดเรื่องลามกก่อนเป็นอันดับแรกเซียววิหลงอยากจะสาบานต่อสวรรค์ว่าเขามิได้มีเจตนาคิดอกุศลจริงๆแต่ท่าทางของชางเย่ยวฉินทำให้เขานึกออกเพียงเรื่องไม่กี่เรื่องและตนเองก็เคยมีอาการเช่นนี้มาก่อนคำพูดมันติดอยู่ที่ริมฝีปากยังมิกล้าเอ่ยถามเรื่องที่ตนคิดต้องค่อยๆปูทางอย่างใจเย็น
ในงานเลี้ยงท่านหายไปไหนเซียววิหลงลองถามโปรยทางก่อนชางเย่วฉินชะงักหัวคิ้วยุ่งเล็กน้อยท่าทางกระอักกระอ่วนอย่างมีพิรุธเซียววิหลงร้องอ่อนในใจยามเห็นท่าทางที่ปกปิดไม่มิดความรู้สึกของเขาย้ำเตือนไว้ว่ามีเรื่องเกิดขึ้นภายในวังหลวงข้าถูกเรียกตัวไปเข้าเฝ้าองค์รัชทายาทท่านนอนกับองค์รัชทายาทพรวดชางเย่วฉินสำลักน้ำชาที่ตนเพิ่งยกขึ้นจิตเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายแต่ไม่นึกว่าเซียววิหลงจะถามตรงๆเช่นนี้จึงทำตัวไม่ถูกขึ้นมาจึงทำน้ำชาละวกริมฝีปากที่มีรอยช้ำนิดๆสำหรับเซียววิหลงยามที่ตนถามออกไปแม้ภายในใจจะรู้สึกเหมือนโดนเข็มทิ่มแทงกลางอกจนรู้สึกเจ็บแปลกๆความรู้สึกที่คิดว่าลืมไปแล้วก็คงยากที่จะลืมจริงๆความรู้สึกที่เคยรักหลี่เหรินเจินจากชาติที่แล้วมันยังคงคอยตามราวีเขาอยู่ลึกๆแต่คราวนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อหลี่หานโจวเริ่มเพิ่มพูนมากกว่าเดิมตั้งแต่คืนงานเลี้ยงคราวนั้นรับรู้ถึงคลื่นอารมณ์ที่หลี่หานโจวพยายามปกปิดมันไม่ให้เขาได้รับรู้แต่แมวโฉดผู้งดงามกำลังมีความรู้สึกตอบสนองต่อเขาและเขาจะไม่ทรยศความรู้สึกนั้นอย่างเด็ดขาดเมื่อระงับความรู้สึกเจ็บในอกนั้นได้เขาจึงรู้สึกดีขึ้นเป็นไปดั่งที่เจ้าว่าน้องหลงเจ้าไม่คิดว่าแปลกหรือเมื่อได้ยินคำถามนี้เซียววิหลงจึงเริ่มคิดเหมือนกันจู่ๆเหตุใดองค์รัชทายาทจึงเรียกตัวของชางเย่วฉินไปพบในขณะที่ชางเยวินมีอาการผิดปกติท่านเอ่ยมาก็ถูกเหมือนกับว่าองค์รัชทายาททรงจับตาเฝ้ามองพวกเราอยู่ตลอดเวลาไม่เพียงแค่นั้นข้าสัมผัสได้ว่าพระองค์เหมือนรู้ความจริงเรื่องที่ข้าอาจจะเป็นคนที่พระองค์ทรงเฝ้าฝันถึงเมื่อมาถึงตรงนี้เซียววิหลงรู้สึกว่าตนเองพลาดอะไรไปหากเป็นดั่งที่ชางเย่วฉินเอ่ยมาย่อมต้องชัดเจนว่าหลี่เหรินเจินรับรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วและคนผู้เดียวที่รู้ความจริงนี้คือหลี่หานโจวท่าทางเคร่งเครียดและตกใจของเซียววิหลงแสดงออกมาในเชิงสงสัยทำให้ชางเย่วฉินสรุปความคิดของตนคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นองค์ชายก้าวที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ข้าคิดว่าที่เขาลงมือก่อนเพราะข้าแน่ๆเมื่อนึกถึงบนรถมาที่หลี่หานโจวแสดงออกถึงความไม่พอใจที่เซียววิหลงมีความห่วงใยต่อชางเย่วฉินอดคิดมิได้ว่าอีกฝ่ายอาจจะต้องการแยกชางเยวินออกห่างจากตนไม่ได้ยังไงข้าก็ไม่ยอมแยกจากพี่ฉินเด็ดขาดไม่รู้หรืออย่างไรมีสหายร่วมรบยังดีกว่าหัวเดียวเพราะเขาหึงหวงข้าชางเย่วฉินได้ยินจึงตระหนกไม่แพ้กันทั้งคู่ต่างมองหน้ากันเงียบๆคนหนึ่งอมยิ้มอย่างละอาใจอีกคนได้แต่ถอนหายใจเบาๆเรื่องนี้ก็คงไปโทษใครไม่ได้ก็ที่พวกเขาทำตัวติดกันคงต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้เสียแล้วชางเย่วฉินสรุปทำให้ทั้งสองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองช่างไร้อำนาจจริงๆรอบกายต่างก็มีคนคอยเป็นหูเป็นตาเสมอเรื่องที่เซียววิหลงมายังจวนตระกูลชางย่อมต้องมีคนรับรู้ที่เหลือก็คงอยู่ที่คนคนนั้นจะจัดการอย่างไรในเมื่อองค์รัชทายาทแสดงออกชัดเจนเช่นนั้นท่านรู้สึกอย่างไรเซียววิหลงมิลืมถามอย่างไรตัวเขาก็เหมือนกับใช้ชางเย่วฉินเป็นเกราะคุ้มครองตนเองให้หลุดพ้นจากเรื่องราวในอดีตชาติแม้เขาจะเห็นแก่ตัวในจุดนี้แต่เขาก็ปรารถนาให้หลี่เหรินเจินได้พบกับตัวจริงหากพบเจอแล้วมิชอบจะได้เลิกยึดติดกับมันอย่างน้อยเซียววิหลงก็คงไม่ต้องตกไปเป็นหมักเบี้ยของสองพี่น้องเฉกเช่นในอดีตข้าตอบมิได้คืนนั้นเป็นข้าที่รุกเข้าหาแค่ท่านอยู่บนหรือเซียววิหลงเป็นฝ่ายสำลักน้ำชาบ้างชางเย่วฉินกระพริบตาปริบๆดวงตาใบหลิวที่ปรกด้วยขนตาสวยยิ่งชวนให้รู้สึกว่าน่ารักอย่างมากก่อนอีกคนจะหน้าแดงสายหัวเซียววิหลงคล้ายจะมีสติเขาตบเข่าตนเองพลางยิ้มเขินอายถ้าท่านอยู่บนคงไม่มีสภาพเช่นนี้แน่ๆองค์รัชทายาทชอบเป็นฝ่ายอยู่บนมากกว่าเจ้ารู้หรือเซียววิหลงชะงักเผลอหลุดปากไปแล้วเขารีบสายหัวก่อนกระแอมไอเพราะหลี่หานโจวก็ชอบอยู่บนข้าจึงเดาว่าพวกองค์ชายชอบที่เป็นฝ่ายควบคุมมากกว่าชางเย่วฉินเชื่อสิ่งที่เซียววิหลงเอ่ยเพราะตัวชางเย่วฉินไม่มีประสบการณ์กับบุรุษมาก่อนจึงไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือไม่ส่วนตัวเขาเองก็ไม่คิดอาจหารไปทำแบบนั้นกับองค์รัชทายาทเช่นกันตอนร่วมรักกันแม้สติจะไม่เต็มตื่นเขาสัมผัสได้ถึงความโหยหาจากอีกฝ่ายที่แสดงความรู้สึกครอบงำแล้วท่านรังเกียจที่ถูกสัมผัสหรือไม่ชางเย่วฉินสายหัวเพราะตนแทบจะจดจำค่ำคืนนั้นอย่างละเอียดไม่ได้จำได้เพียงความรู้สึกยามเช้าเท่านั้นตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกขยะแขยงยิ่งกับองค์รัชทายาทราวกับภาพความคิดในหัวที่เคยคิดอกุศลเป็นความจริงที่ยากจะจินตนาการถึงได้ข้าทำแบบไม่มีสติจึงตอบมิได้ว่ารังเกียจหรือไม่แต่สำหรับองค์รัชทายาทแล้วข้าอาจจะไม่รังเกียจเพียงแค่หวาดกลัวเล็กน้อยเท่านั้นเป็นใครก็ย่อมหวาดกลัวหากนั่นคือครั้งแรกกับการร่วมรักกับบุรุษ
เซียววิหลงก็ไม่ต่างกันเพราะถูกลีหานโจวเคี่ยวกำกับการถูกบุรุษกอดครั้งแรกจิตใจเขายามนั้นทั้งกลัวและรู้สึกขยะแขยงแต่จะทำยังไงได้ล่ะสมัยนั้นเขาชมชอบสตรีพอถูกคนที่เกลียดขี้หน้ามากระทำการสมสู่เยี่ยงสตรีเขาทั้งโกรธทั้งเกลียดชังแต่ทว่าต่อให้ยามนั้นรู้สึกอย่างไรยามนี้ตนก็ไม่คิดว่าตัวเองจะรังเกียจสัมผัสนั้นจากลีหานโจวกลายเป็นว่าเขาโหยหาความรู้สึกที่มีร่วมกันมากกว่าทั้งสองสนทนากันต่อมีเรื่องมากมายที่ไม่เข้าใจพวกเขาจะต้องเตรียมรับมือใหม่แต่เซียววิหลงแอบมีความกังวลหลังจากนี้เจียงหนานจะเข้าสู่ฤดูร้อนซึ่งมีฝนหลากเขื่อนกั้นน้ำจะแตกและทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้นจบตอนที่30ตั้งแต่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของคู่รองขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะฝากนิยายเรื่องใหม่ที่กำลังลงเรื่องตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รักด้วยนะคะเป็นเรื่องราวของโจอวีจ้านที่หลงรักเพื่อนสนิทข้างเดียวมานานแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับหลิวปิงเฉินแต่ยังไงโจอวีจ้านก็ไม่ยอมตัดใจทำให้กู้ห่าวอูอริเก่าเข้ามาขัดขวางแผนการของเขาและเริ่มกำราบโจอวีจ้านจากทำเพราะอยากให้บทเรียนแต่กลายเป็นว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ความรักของพวกเขาแนวดราม่านิดๆใช้ชีวิตมหาวิทยาลัยหากชอบนิยายแนวขมๆหน่อยแต่สุดท้ายแฮปปี้สามารถติดตามได้ค่ะอ่านฟรีจนจบแล้วพบกันในตอนต่อไป